เลยครับเพื่อนเดี๋ยวD.I.Y. คเลช็อตนะครับคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำตัวนี้นะครับชั้นวางของอเนกประสงค์นะครับไว้ในครัวก็ได้นะครับ หรือว่ามีร้านค้าเอาไว้วางพวกน้ำพริกน้ำปลาอะไรก็ได้นะครับพริกป่นอะไรเงี้ยร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับนี่ก็ทำมาจากไม้ยางพาราประสานนะครับก็เป็นเศษๆที่เราตัดไว้แล้วก็เรามาซอยย่อยนะครับไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe นะครับ Subscribe ทางขวามือครับหรือว่าด้านล่างคลิปก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับSubscribe นะครับทางขวามือนะครับทีนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ